ความเป็นมา เมื่อพ.ศ. 2431 นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันชื่อไฮริช เฮิร์ตซ์ได้ค้นพบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าระหว่างขั้วไฟฟ้าสองขั้วที่เกิดจากการสปาร์กและรับสัญญาณที่สปาร์กนี้ได้ในระยะไกลหลายเมตร การค้นพบครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งเพราะต่อมาได้มีการนำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เฮิร์ตซ์ค้นพบซึ่งในสมัยนั้นเรียกว่าคลื่นเฮิร์ตซ์มาประยุกต์ใช้ในการสื่อสารปัจจุบันได้มีการนำเอาคลื่นวิทยุมาใช้ประโยชน์ในการสื่อสารโทรคมนาคมกันอย่างกว้างขวางและแพร่หลาย 1. ระบบ AM ระบบ AM มีช่วงความถี่530 ถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์สื่อสารโดยใช้คลื่นเสียงผสมเข้าไปกับคลื่นวิทยุเรียกว่าคลื่นพาหะโดยแอมพลิจูดของคลื่นพาหะจะเปลี่ยนแปลงตามสัญญาณคลื่นเสียงในการส่งคลื่นระบบ AM สามารถส่งคลื่นได้ทั้งคลื่นดินเป็นคลื่นที่เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงขนานกับผิวโลกและคลื่นฟ้าโดยคลื่นจะไปสะท้อนที่ชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์และสะท้อนกลับลงมาจึงไม่ต้องใช้สายอากาศตั้งสูงรับ 2. ระบบ FM ระบบ FM มีช่วงความถี่88 ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์สื่อสารโดยใช้คลื่นเสียงผสมเข้ากับคลื่นพาหะโดยความถี่ของคลื่นพาหะจะเปลี่ยนแปลงตามสัญญาณคลื่นเสียงในการส่งคลื่นระบบ FM ส่งคลื่นได้เฉพาะคลื่นดินอย่างเดียวถ้าต้องส่งให้คุมพื้นที่ต้องมีสถานีถ่ายทอดและคลื่นรับต้องตั้งเสาอากาศสูงรับการแผ่กระจายของคลื่นวิทยุมีหลายลักษณะขึ้นอยู่กับความถี่ของคลื่นลักษณะที่สำคัญมี3แบบคือแบบที่1คลื่นจะแผ่กระจายขนานไปกับผิวโลกสามารถเดินทางไปได้ในระยะไกลคลื่นที่แผ่กระจายแบบนี้จะเป็นคลื่นที่มีความถี่ไม่เกินประมาณ2เมกะเฮิรตซ์ดังเช่นคลื่นวิทยุกระจายเสียงระบบ AM แบบที่2จะเป็นการสะท้อนจากชั้นบรรยากาศเรียกว่าการแผ่กระจายโดยคลื่นฟ้าการสะท้อนคลื่นเป็นคุณสมบัติของชั้นบรรยากาศความถี่ที่ชั้นบรรยากาศสะท้อนลงมาอยู่ในช่วงประมาณ2เมกะเฮิรตซ์ถึงประมาณ30เมกะเฮิรตซ์อันหนึ่งการสะท้อนคลื่นของชั้นบรรยากาศในตอนกลางวันและกลางคืนอาจแตกต่างกันไปบางความถี่จะสะท้อนเฉพาะกลางคืนคุณสมบัติของการสะท้อนคลื่นจะแปรเปลี่ยนตามปริมาณประจุที่เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศซึ่งขึ้นอยู่กับพลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นหลักในบางครั้งมีพายุพลังงานอาทิตย์คุณสมบัติของชั้นบรรยากาศก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้มากในวิทยุสมัครเล่นและวิทยุกระจายเสียงข้ามประเทศคลื่นสั้นจะใช้ความถี่ในย่านนี้ทำให้ผู้รับที่อยู่ห่างไกลสามารถรับฟังได้เพราะมีการสะท้อนคลื่นโดยชั้นบรรยากาศ1ครั้งหรือมากกว่า1ครั้งก็ได้แบบที่3จะเป็นการแผ่กระจายโดยตรงเรียกว่าการแผ่กระจายในแนวสายตากล่าวคือจุดที่รับคลื่นได้คือจุดที่มองเห็นได้จากเสาอากาศของเครื่องส่งการกระจายคลื่นแบบนี้จะไม่สามารถรับจากจุดบนพื้นโลกที่มีระยะทางไกลเนื่องจากความโค้งของพื้นผิวโลกบังเอาไว้ประโยชน์ของคลื่นวิทยุการสื่อสารถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับมนุษย์เรามีการติดต่อสื่อสารกันหลายลักษณะนอกเหนือจากการพูดคุยกันการใช้วิทยุโทรทัศน์โทรศัพท์มือถือเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับมนุษย์ที่จะรับทราบความเป็นไปต่างๆซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้จะทำงานได้ต้องอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เรียกว่าคลื่นวิทยุโทษของคลื่นวิทยุคลื่นวิทยุช่วงความถี่ต่างๆอาจมีผลต่อร่างกายดังนี้ 1. คลื่นวิทยุที่มีความถี่น้อยกว่า150เมกะเฮิรตซ์มีความยาวคลื่นมากกว่า2เมตรคลื่นจะทะลุผ่านร่างกายโดยไม่ก่อให้เกิดผลใดๆเนื่องจากไม่มีการดูดกลืนพลังงานของคลื่นไว้ร่างกายจึงเปรียบเสมือนเป็นวัตถุโปร่งใสต่อคลื่นวิทยุช่วงนี้
คลื่นวิทยุที่มีความถี่ระหว่าง 150 เมกะเฮิรตซ์ถึง 1.2 กิกะเฮิรตซ์มีความยาวคลื่นระหว่าง 2 ถึง 0.25 เมตร คลื่นวิทยุช่วงนี้สามารถทะลุผ่านเข้าไปในร่างกายได้ลึกประมาณ 2.5 ถึง 20 เซนติเมตร เนื้อเยื่อของอวัยวะภายในบริเวณนั้นจะดูดกลืนพลังงานของคลื่นไว้ถึง40%ของพลังงานที่ตกกระทบทำให้เกิดความร้อนขึ้นภายในเนื้อเยื่อ โดยที่ร่างกายไม่สามารถรู้สึกได้ ถ้าร่างกายไม่สามารถกระจายความร้อนออกไปในอัตราเท่ากับที่รับเข้ามา อุณหภูมิหรือระดับความร้อนของร่างกายจะสูงขึ้น เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อร่างกาย ความร้อนในร่างกายที่สูงกว่าระดับปกติ อาจก่อให้เกิดผลหลายประการ เช่น เลือดจะแข็งตัวช้ากว่าปกติ ผลอันนี้ถ้ามีการเสียเลือดเกิดขึ้น อาการจะมีความรุนแรง การหมุนเวียนของเลือดเร็วขึ้น คลื่นวิทยุที่มีความถี่ระหว่าง 1-3 กิกะเฮิรตซ์มีความยาวคลื่นระหว่าง 30-10 เซนติเมตร ทั้งผิวและเนื้อเยื่อลึกลงไปดูดกลืนพลังงานได้ราว20 ถึง100 ขึ้นอยู่กับชนิดของเนื้อเยื่อ คลื่นวิทยุเช่นนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อในตา โดยเฉพาะเลนส์ตาจะมีความไวเป็นพิเศษต่อคลื่นวิทยุที่ความถี่ประมาณ 3 กิกะเฮิรตซ์ เพราะเลนส์ตามีความแตกต่างจากอวัยวะอื่นตรงที่ไม่มีเลือดมาหล่อเลี้ยง และไม่มีกลไกซ่อมเซลล์